คือนูนสูงออกมาเลยนะกึ่งลอยตัวขนาด90 เซนคูณ1 เมตร 20 เซนนะครับเป็นแผ่นดินขนาดใหญ่นะครับปั้นด้วยดินเทราคาตาก็คือดินพื้นบ้านของเราเนี่ยแต่ด้วยความรู้ที่โรงเรียนมาในโรงเรียนเนาะจะเผาออกมาเป็นสีส้มสวยงามมากนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยกระเบื้อง3 ไซส์เนี่ยลุงได้จำลองแบบมาจากสมัยที่พระพุทธเจ้าหลวงเนี่ยทรงพระบรมราชานุญาตให้บริษัทเดียวปัจจุบันนี้อยู่ตรงเขตพระราม4ใครผ่านไปตรงนั้นวันนี้ลุงยังไม่เฉลยชื่อบริษัทอะไรนะครับปรากฏว่ามันเป็นการท้าทายกับลุงเนาะเรื่องการทำกระเบื้องรัชกาลที่5เนี่ยเนื่องจากว่าครั้งหนึ่งพระวัดหนึ่งนะครับท่านมีพระรูปเนี่ย3 องค์แล้วก็เหมือนก็มีการท้าทายในยุคนั้นว่าเนี่ยไม่มีใครทำได้ไม่มีใครทำได้เนื่องจากว่าหลายคนเผามาแล้วก็พระศรเนี่ยจะสุดลงไปนะครับพับเลยเพราะนั้นมันจะมีเทคนิคง่ายๆนะครับซึ่งลุงก็เรียนมาในโรงเรียนเนาะก็จะสอนทุกเรื่องนะครับว่าดินชนิดนี้เผากี่องศาหนาได้เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นหล่อแบบน้ำสลิปเนาะของลุงที่ใช้ดินอันเนี้ยมันเป็นดินไม่ใช่พอร์สเลนแท้นะครับเป็นเรียกว่าเซมิพอร์สเลนส่วนพอร์สเลนเนี่ยสามารถทำได้ถึงเปลือกไข่เลยเนาะคราวนี้ส่วนที่ยากที่สุดวันข้างหน้าลุงถ้ามีโอกาสก็จะเอามาสอนเป็นดินกระเบื้อง2 สีติดกันโดยไม่เคลือบนะครับซึ่งบริษัทต่างๆเนี่ยน่าจะยังไม่มีทำมั้งในเมืองไทยเนาะครั้งหนึ่งลุงได้ทำถวายองค์สมเด็จพระเทพในงานเปิดหอศิลป์โรงเรียนพ่อช่างนะครับส่วนด้านหลังที่เป็นวงรีนะครับจริงๆแล้วตอนที่พระพุทธเจ้าหลวงท่านเสด็จประพาสยุโรปนะครับได้ให้ช่างบริษัทออคุสปาเต้นะครับออคุสปาเต้ได้ทำการปั้นถวายนะครับจะมีแผ่นวงกลมเนี่ยขนาด24 เซนทำด้วยทองแดงเราเรียกว่าอิเล็กโทรฟอร์มิงนะครับดูปากนัดช้ายดีเนาะอิเล็กโทรฟอร์มิงลุงอาจจะพูดผิดบ้างเนาะมันคือการช็อตไฟฟ้าย้อนแม่พิมพ์นะครับซึ่งปกติการช็อตไฟฟ้าเนี่ยเขาจะใช้วิธีการชุบด้วยการเอาอย่างเงี้ยเนาะไปชุบแล้วเกิดเป็นสีทองขึ้นมาเป็นสีเงินเป็นทองแดงขึ้นมาแต่ออคุสปาเต้นะครับในยุค100 กว่าปีที่แล้วคิดวิธีการด้วยการทำแม่พิมพ์เป็นตัวเมียนะครับมืออยู่ไหนเนี่ยเสร็จแล้วปรากฏว่าทองแดงที่เป็นก้อนๆหรือเงินทองคำนะครับมันจะลายอยู่ในน้ำแล้ววิ่งเข้ามาเกาะย้อนในแม่พิมพ์นะครับตอนมีอยู่ยุคหนึ่งซึ่งอาจารย์ศิลป์พิรศรีก็นำเทคโนโลยีนี้เข้ามาใช้ในเมืองไทยนะครับซึ่งมีอีกบริษัทหนึ่งในยุครัชกาลที่6นะครับที่เป็นช่างภาพหลวงใครรู้ชื่อมั้งเอ่ยมาจากสิงคโปร์นะครับแล้วก็มาอยู่ในสยามประเทศได้ทำการชุบแผ่นทองแดงนี้เหมือนกันนะครับด้วยการเอาก้อนทองแดงไปละลายในน้ำกรดแล้วก็ใช้ไฟฟ้าเป็นสื่อนะครับแล้วก็ใช้ผงคาร์บอนยุคนั้นนะเป็นผงคาร์บอนลูกทาในแม่พิมพ์คราวนี้แม่พิมพ์สมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีพิมพ์ยางเนาะเขาก็จะทาในแผ่นปูนซึ่งปูนยุคนั้นก็คือปูนพลาสเตอร์ทำจากเปลือกหอยจริงๆนะเอามาบดแล้วก็ใส่สารเคมีทำให้มันแข็งตัวหลังจากนั้นเขาก็จะเอาปูนพลาสเตอร์ชนิดนี้เขาว่ามาเนาะเพราะลุงก็เกิดไม่ทันเอาไปแช่ในน้ำนมมันเกิดแบคทีเรียชนิดหนึ่งครับทำให้ปูนพลาสเตอร์เนี่ยแข็งมากเลยหน้าพิมพ์ปูนพลาสเตอร์ก็ไม่ผุก่อนหลังจากนั้นก็เอาผงคาร์บอนเนี่ยนะครับทาบางอันก็จะใช้ผงกาไฟนะครับบางคนก็จะใช้ที่เรียกว่าซิลเวอร์สเปรย์ก็คือมันจะเป็นน้ำยา2 ตัวนะครับพ่นเข้าหากันแล้วมันไปฟอกในกลางอากาศทำให้ติดในแม่พิมพ์เกิดเป็นเชื้อสำหรับล่อโลหะเข้ามาติดได้นะครับในยุครัชกาลที่5ก็จะมีแผ่นที่เป็นทองแดงนะครับของบริษัทออคุสปาเต้ตอนที่ท่านได้เสด็จเยือนประพาสยุโรปครั้งที่2นะครับบริษัทนี้ก็ได้ผลิตเหรียญอีกมากมายหลายชนิดนะครับปัจจุบันก็ยังเก็บต้นแบบไว้ที่เมืองนอกอยู่นะครับสมัยก่อนที่ลุงได้เดินทางไปต่างประเทศเนาะลุงก็ใฝ่ฝันมากเลยพระพุทธเจ้าหลวงทรงไปเสวยอะไรที่ไหนเดินทางไปบริษัทอะไรอยากไปรู้อยากไปดูอยากไปเห็นนะครับจนได้เห็นเทคโนโลยีอันเนี้ยนำกลับมาเมืองไทยลุงก็ได้มาทำมีการช็อตไฟฟ้านะครับคราวนี้แผ่นทองแดงเนี่ยมันมีทั้งหมดหลายขนาดเนาะส่วนที่เป็นกระเบื้องที่เราเห็นทางด้านหลังลุงเนี่ย3 ไซส์เนี่ยมันเป็นเซมิพอร์สเลนคือไม่ใช่พอร์สเลนแท้ๆนะครับเนื่องจากว่าต่อมาภายหลัง
ลุงถึงได้สั่งไอตัวกระเบื้องดินพอร์สเลนเนี่ยมาจากฝรั่งเศสนะครับจากอิตาลีแล้วก็เยอรมันซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยมันมีคุณภาพต่างกันนะครับอยู่ที่วิธีการใช้ของเราส่วนดินที่เป็นดินเทราคอตตาสีส้มเนี่ยลุงจะชอบของฝรั่งเศสมากเนื่องจากว่ามันสวยอมส้มมากเลยส่วนด้านหลังอีกองค์หนึ่งที่เราเห็นเป็นรูปพระพุทธเจ้าหลวงทรงประทับยืนนะครับในยุคนั้นบริษัทออโกปาเต้เหมือนกันนะครับก็ได้ปั้นถวายเป็นอันนี้เราเรียกภาษาชาวบ้านเนาะเรียกว่ารัชกาลที่5บนฐานเหลี่ยมจริงๆแล้วมันเป็นฐาน8เหลี่ยมนะครับข้างในตัวฐานเนี่ยสามารถถอดพระองค์ได้นะครับจะมีเรือยาวๆอยู่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับเป็นเรือยาวถึงสะดือเลยเนาะแล้วก็ถอดชิ้นบนที่เป็นส่วนเสื้อออกได้นะครับข้อมือถอดออกได้นะครับกระบี่ถอดออกได้ถุงมือถอดออกได้ฝาพระบาทถอดออกได้แม้กระทั่งตราที่เราเรียกว่าตรามหาอำนาจคือเป็นตราแผ่นดินในยุคนั้นนะครับก็ถอดออกได้เพราะนั้นรายละเอียดมากเลยส่วนที่ฐานนะครับส่วนที่ฐานจะมีเส้นตรงๆเล็กๆแต่ปรากฏว่าเวลาเราส่องเข้าไปมันจะมีจุดไข่ปลาเล็กๆเยอะมากเลยซึ่งปัจจุบันนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีโบราณซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถก๊อปปี้ได้เนาะแปลกมากเลยแสดงว่าคนโบราณเก่งมากเนาะวันนี้ลุงขอพูดเรื่องเกี่ยวกับวันปิยมหาราชเท่านี้ก่อนวันหลังเผื่อใครสนใจลุงก็จะมีเรื่องเล่ามากมายนะครับทีนี้ย้อนกลับมาถึงตรงตราแผ่นดินในยุครัชกาลที่5แล้วเห็นได้ว่าจะมีตราหลายคนก็จะมันคือตราตำรวจเนาะคล้ายกันไหมคล้ายกันไหมคล้ายกันเลยปรากฏก็จะมีรูปมงกุฎเดี๋ยวขอลุงเขียนรูปก่อนเนาะลุงก็ไม่ได้เตรียมอะไรมามากมายนึกไปก็เขียนไปนะครับอาจจะสวยกว่าตัวจริงเล็กน้อยเห็นไหมเห็นไหมนะมันจะมีตราอยู่ตรงกลางเนี่ยครับข้างบนเนี่ยมันจะเป็นรูปช้าง3เสียนนะครับหมายถึงกรุงสยามนะครับอีกด้านหนึ่งทางด้านขวามือนะจะเป็นรูปช้างตัวเดียวช้างตัวเดียวหมายถึงล้านนาแผ่นดินล้านนาปรากฏอีกด้านหนึ่งด้านซ้ายครับเป็นรูปกิจตุเลปัญญังนะครับเป็นกลิ่นที่คนทางอินโดนีเซียทางภาคใต้นิยมพกกันนะครับปรากฏว่า3อันเนี้ยมันมีความสำคัญมากเนื่องจากว่าตอนยุคนั้นนะครับเราถูกลุกลานจากหลายประเทศนะครับปรากฏว่าหลังจากพระพุทธเจ้าหลวงได้เสด็จยุโรปกลัวบารมีของสยามประเทศมากเป็นประเทศเดียวนะครับในอุษาคเนย์ไม่ได้ถูกยึดปกครองโดยคนต่างชาติเพราะนั้นทันทีที่ทางล้านนานะครับก็ได้ขอความช่วยเหลือก็เลยส่งเจ้าดารารัศมีนะครับมาเป็นพระมเหสีอีกองค์หนึ่งแล้วก็ทางใต้นะครับเมืองปัตตานียกแผ่นดินให้สยามประเทศปกครองทำให้ยุโรปถอยทับหนีไปหมดเลยนะไม่งั้นประเทศไทยเนี่ยถูกฝรั่งยึดมากเลยหลังจากที่ล้านนาให้แผ่นดินมาดูแลปุ๊บปรากฏว่าฝรั่งก็ไปยึดพม่าเห็นไหมนี่คือพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวปรากฏว่าด้านบนก็เป็นพิชัยมหามงกุฎนะครับมีตราต่างๆไอ้ที่เราเห็นเป็นเหมือนตะบองเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ตะบองนะมันเป็นกระบี่เป็นง้าวนะครับวางอยู่บนหมอนส่วนไอ้ที่เป็นเหมือนกรอบอย่างเงี้ยนะครับถ้ามองให้ดีวันนี้เดี๋ยวใครกลับไปลองมองให้ดีนะครับเป็นเสื้อของพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงใส่อยู่แล้วก็จะมีสร้อยสังวาลประจำตระกูลนะครับจะมีช่อชัยพฤกษ์จะมีพระบาทรองพระบาทมีกระบี่เพราะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งในตามหาอำนาจนะครับซึ่งในยุคนั้นน่ะนิยมใช้เครื่องหมายที่มีสัญลักษณ์มากมายเลยจนมาถึงช่วงหมดสิ้นของรัชกาลที่7นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงโลโก้ซิมโบลิกต่างๆลดทอนลงเนื่องจากว่ามันเกิดความยุ่งยากในการออกแบบแล้วก็มันเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรเกิดสงครามเนาะทำให้วิธีการคิดมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนจากโบสถ์วิหารต่างๆที่มีช่อฟ้าใบลากาหน้าบันละเอียดยิบเลยที่ว่าการทางราชการก็จะมีช่อฟ้าใบลากาหน้าบันจนมาถึงยุคหนึ่งนะครับจำได้ไหมคราวที่แล้วลุงเล่าให้ฟังชื่ออาจารย์อะไรเนาะชื่ออาจารย์จิตรบัวบุตรนะครับปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นปกิจบัวบุตรท่านได้ไปเรียนญี่ปุ่นหลังจากนั้นมาท่านก็นำเทคโนโลยีเนี่ย
วิธีการคิดซึ่งเราเรียกศิลปะสกุลนั้นต่อจากอาร์ตนูโวจำได้ไหมที่ลุงเล่าเรื่องอาร์ตนูโวเนาะเป็นศิลปะเกี่ยวกับเรื่องความงามผู้หญิงดอกไม้เป็นเส้นโค้งๆสวยๆงามซึ่งจริงลุงเป็นคนหลงใหลเรื่องนี้มากเลยชอบความงามเพราะนั้นลุงก็ไปยุโรปไปดูทุกที่ต้นกำเนิดของอาร์ตนูโวไปดูแม้กระทั่งไปเช็กสโลวักข้อดีก็คือเหมือนเดิมลุงไม่รู้ภาษาเนาะเพราะนั้นใครจะพูดอะไรลุงก็ไม่รู้ยิ้มอย่างเดียวนะครับคราวนี้ปรากฏว่าในยุคนั้นเองต่อจากอาร์ตนูโวเราเรียกศิลปะสกุลอีกสกุลหนึ่งเรียกว่าอาร์ตเดโคนะครับก็คืออาร์ตเดโคเรชันเองเป็นการตัดทอนเอาเหลือเส้นตรงง่ายๆวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับคราวนี้หยุดพูดเรื่องนี้แล้ววันนี้มาถึงเรื่องมนตราแห่งดารานะครับมีน้องหลายคนอาจจะเป็นเจ้าของบริษัทอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะบางคนก็อาจจะเป็นติวเตอร์อาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นครูสอนออนไลน์นะครับก็เขียนลวดลายมาให้ลุงมากมายเลยขอชมเชยน้องที่อยู่ภูเก็ตนะครับวันนี้ลุงส่งของไปแล้วนะเป็นล็อกเก็ตหุ้มทองนะครับซึ่งเป็นทองแท้ๆเลยนะแต่มันไม่ลอกแล้วก็ไม่ดำข้อดีคือจำนำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นส่งไปเป็นที่ระลึกส่วนรางวัลที่จะได้ตอน50ชิ้นกับ100ชิ้นลุงโทษทีตอนนี้น้องเขายังไม่กลับมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอน้องเขากลับมาแล้วก็จะได้มีการส่งไปเนาะมันจะเป็นของชิ้นใหญ่ขึ้นหน่อยนึงสำหรับคนที่เขียนลวดลายมันดาราแล้วก็ยังไม่เสร็จบางคนมาต่อรองนะจริงๆไม่ต้องต่อรองลูกเพราะว่ามันไม่มีกำหนดนะของรางวัลที่ในชุดตั้งแต่5ชิ้นแรกเนี่ยลุงยังเหลือตั้ง200ชิ้นแล้วก็50ชิ้นลุงมีให้ตลอดไม่ต้องห่วงนะครับเพราะนั้นใครที่ทำงานศิลปะแล้วอยากให้ลุงสนับสนุนลองเขียนเข้ามาอยากได้รูปปั้นอันไหนเขียนเข้ามาครับคราวนี้เรามาย้อนถึงเรื่องคำว่ามนตราและดารานะครับหลายคนอาจจะใช้ภาษาอีกภาษาหนึ่งอาจจะเป็นมันดาราหรืออะไรเงี้ยลุงก็ไม่รู้มันอันเดียวกันไหมแต่ที่ลุงเรียนมาเนี่ยลุงไปดูทุกที่เนาะเพราะว่าลุงก็ไปอยู่อินเดียมาพักหนึ่งแล้วก็ต้นกำเนิดที่อินเดียก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือลุงไปยุโรปก็ไปศึกษาเรื่องนี้นะครับไปดูวิธีการคิดย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียนะครับตั้งแต่พีระมิดแห่งแรกนะครับเขาจะทำรูปทรงที่เราอาจจะไม่คุ้นเนาะเป็นพีระมิดขั้นบันไดครับมีทรงอย่างเงี้ยเหมือนขนมเค้กซ้อนกันหลายๆชั้นเห็นเปล่าน้องปุ๊บฟังนี้เหมือนขนมเค้กซ้อนกันหลายๆชั้นนะครับมันเกิดรูปทรงที่เป็นฐานสี่เหลี่ยมเท่าๆกันนะครับแล้วก็มีจุดศูนย์กลางเหมือนกันและเป็นวิธีการคิดเหมือนกันเลยคือเรื่องดวงดาวซึ่งย้อนกลับไปเมื่อ 6,000 ปีที่แล้วเนี่ยไอ้กล้องที่ส่องดูดวงดาวตอนนั้นมียังไม่มีเนาะน่าตกใจไหมคนโบราณนั่งสังเกตมันว่าดวงดาวขึ้นจับเป็นกลุ่มชื่อว่าดวงดาวอะไรตั้งเป็นกลุ่มช้างทั้งเผือกจะเป็นรูปกระบวยเป็นรูปสิงห์ต่างๆมีการเชื่อมโยงรูปทรงนะครับปรากฏว่าไอ้ดวงดาวพวกนี้มันมีอิทธิพลนะต่อมนุษย์ใครเคยรู้มั่งในยุโรปเนาะอเมริกาเหมือนกันตอนที่พระจันทร์ขึ้นเต็มดวงนะครับเคยได้ยินไหมเรื่องนี้พระจันทร์ขึ้นเต็มดวงมันทำให้เกิดอะไรลูกน้ำขึ้นน้ำลงปรากฏว่ามันมีผลต่อมนุษย์ด้วยนะครับเขาเชื่อว่าหลังจากเที่ยงคืนถ้ามันมีเกิดเหตุการณ์ร้ายนะครับเกิดการทะเลาะวิวาทกันเนี่ยคนจะตัดสินใจผิดจากทะเลาะกันธรรมดานี่เป็นถึงฆ่ากันเลยเพราะนั้นตำรวจนะครับในยุโรปและอเมริกาพอพระจันทร์เต็มดวงวันไหนปุ๊บก็จะมีรถวิ่งออกตรวจตามมากกว่าเดิมนะครับเพราะนั้นไอ้ดวงดาวเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อเรานะครับต่อน้ำขึ้นน้ำลงต่อสมองเลือดที่มันวิ่งขึ้นไปนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเรื่องที่ไม่มีสาระแต่ในความเป็นจริงมันสามารถสร้างความสะเทือนใจได้นะครับคราวนี้ไอ้ลวดลายมนตรามันดาราของลุงเนี่ยมันก็เหมือนทุกคนนะครับเกิดจากวงกลมนะครับสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมอย่างนี้เหมือนกันนะครับส่วนที่ใครเห็นในทิเบตก็เรียกว่ามันดาราเนาะมันดาราอาจจะเป็นภาษาอีสานเป็นภาษาใต้ภาษาเหนือซึ่งลุงไม่เข้าใจเหมือนกันมันดาราของทางทิเบตเนี่ยนิยมเกี่ยวกับเรื่องศาสนานะครับก็จะมีรูปพระพุทธเจ้าเป็นหลักแต่ของลุงเนี่ยจะมีสัตว์บางชนิดนะครับซึ่งในพระไตรปิฎกเคยบอกว่า
สัตว์ที่เล็กกว่านกกระจาบไม่สามารถเป็นพุทธเจ้าได้เพราะนั้นสัตว์ที่ใหญ่กว่า